ดีครับอยู่กับผมเบลแค่เที่ยวเหมือนเดิมครับผมวันนี้ผมจะกลับนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้วันที่1 มิถุนายน 2561นะครับเดี๋ยวไปเราโชว์กันเลยครับผมอยู่สีแยกเอเชียครับ95 150ครับเต็มถังพอดีครับก็เมื่อกี้เข้าห้องน้ำมานะครับ
บอกกันเลย
10 กว่ากิโลครับโอเคครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ